DIY มีวิธี DIY ขนมที่เราคุ้นเคยนะคะ ให้เป็นไอศกรีมรสโปรดมาฝากค่ะ มาทำเมนูนี้พร้อมๆกันเลยกับไอศกรีมโอริโอค่ะอย่างแรกนะคะเรานำโอริโอมาบีบให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน แต่ไม่ต้องแตกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยไอติมที่เราเตรียมไว้ เทนมใส่ลงไปในถ้วยไอติมค่ะ ประมาณ 2 ใน 3 ของถ้วยนะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ 30 นาที พอครบ 30 นาทีแล้วก็นำออกจากตู้เย็นเลยค่ะ นำไม้ไอติมมาปักลงไปตรงกลาง แล้วก็เทนมเพิ่มลงไปจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะนำไปแช่ช่องฟรีซอีกประมาณ 2 ชั่วโมงหรือรอจนแข็งตัวค่ะ พอไอศกรีมแข็งตัวนะคะก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วน่าทานใช่ไหมล่ะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ